มีกี่เสารูดทุกเสาเลยที่กี่ตุดหมึกรูดทุกเสาใช่ไหมลูกวิทิกิรู้อะไรอ่ะรู้อะไรอ่ะเฮ้ยรู้อะไรอ่ะเฮ้ยวิทิกิดูนี่ลูก come on ทิกิเห็นรูไหมลูกเฮ้ยyes go go ทิกิเฮ้ยนี่มันมันเฮ้ยกิมันแล้วรอดเร็วเข้าถ้ำเลยลูกนี่กิกิcome on come on come on go go ช่วยพ่อเก็บกล่องนะเร็วช่วยพ่อเก็บกล่องบ้านพังเลยบ้านพังเลยแมวแมวเอ้ยทิกิ no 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 Hey, bird, bird, Tiki, bird, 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 bird. Yes, can I help you? I've got to put it in little bits, otherwise you eat the whole thing and then throw it up. Here, Doki. I've got a bit down here somewhere. Yeah. Never-ending desire. You eat it so quickly. It just goes down the hole. She's not chewing at all. No. She's a lick and swallow. You're a little Hoover, aren't you? Go on. That's it. Wow. Lie. You want? Bye. What you want? หิวเหรอลูกYou want your tuna? You want your tuna? หรือเปล่าเอาทูน่าหรือเปล่าอ่ะทูน่า come on ติกกี้จะเอาทูน่าหรือจะไปในสวนจะเอาทูน่าหรือจะไปในสวนเลียปากเร็วถ้าเอาทูน่าเลียปากจะเอาทูน่าเอาทูน่าหรือจะไปในสวนฮะเอาทูน่าเปล่าหรือจะไปเดินในสวนไปเดินในสวนก่อนโอเคปะไปไหน
ไปนำไปจะไปไหน yes แล้วไงต่อแล้วไงต่อเฮ้ย yes แล้วไงต่อดูตาจะออกไปดูป่ะออกไปเช็คสิหนาวนะหนาวเย็นด้วยเนี่ยแล้วไงต่อพอแล้วใช่ไหมเงียบได้ยังจะเงียบได้ยังไปแล้วมามิไปกินทูน่าไหมคราวนี้คราวนี้เอาอะไรหลังบ้านป่ะดูหลังบ้านป่ะเหลือหลังบ้านยังไม่ได้เดินไปอยากออกไหมเหรอหนาวตูดเหมือนเย็นอย่าเยือกแล้วไงต่อเอาบอกสิต้องการอะไรyes what you want yes อะไรต่อเอาอะไรต่อไม่พูดไม่พูดแล้วมันมีจะรู้ได้ไงเนี่ยแล้วก็มาร้องเหมียวเหมียวบ่นเอาอะไรต่อเอาเป็ดว่ามันมีเดานะเนี่ยว่าหนูจะเอาเป็ดหรือเปล่าใช่ไหมเอาเป็ดตูดหมึกของโปรดของทิกกี้ลองชิมดูนะคะเพื่อนๆเหมือนกินเนื้อแห้งนะแต่มันเป็นเนื้อเป็ดเคี้ยวบ้างเดี๋ยวติดคอfinito